สวัสดีครับตัวนี้จะเป็นกล้องยี่ห้อ M Home นะครับดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็นชื่อย่อของเขานะเป็น MHXCWES นะครับไม่แน่ใจว่าย่อมาจาก M Home หรือเปล่านะครับแต่กล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง M Home เห็นเขาเขียนตรงนี้ด้วยนะว่าตัวนี้เป็นยี่ห้อ M Home นะครับกล้องที่ผมรีวิวตัวนี้ก็จะเป็นกล้องโซลาร์เซลล์มีแบตในตัวนะครับแล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ขึ้น 2.4 นะก็เป็นรุ่นเดิมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จำเป็นจะต้องใส่ซิมก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้แต่ตอนนี้เห็นเขาวางขายเยอะมากจะเป็นรุ่นที่มี 4G มีซิมบิวอินมาแล้วด้วยนะครับก็สามารถเลือกซื้อได้นะไม่ต้องเสียค่าเน็ตนะครับแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างนิ่งด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปไว้ท้ายสวนหรือว่าพื้นที่ที่ไม่มี Wi-Fi ก็แนะนำเป็น 4G ก็สะดวกมากขึ้นแล้วทุกวันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นกล้องแบบหมุนได้กันน้ำภายนอกนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีขายกันเยอะมีหลายยี่ห้อด้วยนะครับยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อที่กำลังมาแรงเลยราคาถูกมากนะครับสำหรับฟังก์ชันของกล้องรุ่นนี้ก็สามารถใส่ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็เป็น Color Navigation เข้าใจว่าส่องแสงขาวได้นะจากนั้นก็เป็น Solar Power ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับกันน้ำมี Motion Detection ก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวบุคคลนะครับแล้วก็ความละเอียด HD มีเสียง Silent ด้วย Two Way Talk โต้ตอบได้นะครับแล้วก็มีช่องให้ใส่ Micro SD Card นะครับเข้าใจว่าเป็นสเปคมาตรฐานนะสำหรับการใช้งานกล้องก็ติดไว้แบบนี้นะครับตัวนี้จะพิเศษหน่อยจะเป็นการใช้งานกับแอป Tuya Smart นะครับแอป Tuya นะผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้งานได้กับแอป Smart Life ได้หรือเปล่าผมใช้แอป Smart Life ในการควบคุมอุปกรณ์ IoT ในบ้านเยอะมากนะครับพวกสวิตช์ Smart Switch เนี่ยใช้แอป Smart Life นะครับผมยังไม่เคยใช้แอป Tuya Smart นะพอดีเลือกแพลตฟอร์มเลือกช่องทางการใช้งานช่องทางเดียวก็คือแอป Smart Life นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเอากล้องตัวนี้ไปเพิ่มในแอป Smart Life นะครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะขนาดถือว่ากลางๆนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะก็ถือว่าน่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็มีคู่มืออย่างง่ายตัวนี้เป็นแอป Tuya Smart นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง2แพลตฟอร์มมีตัวนี้ซึ่งเข้าใจว่าเป็นขาสำหรับหมุนโซลาร์เซลล์นะครับนี่นะหมุนติดกับผนังหรือว่าหลังคาก็ได้นะครับแล้วก็ตัวกล้องตัวนี้ตัวกล้องขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีนะครับดูแข็งแรงเลยวัสดุก็ดูดีลื่นๆมันๆนะตัวนี้เป็น MHXCEES นะครับก่อนหน้านี้เขาเขียนว่า M Home นะไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Maxxess หรือเปล่านะครับแล้วก็ที่ให้มาเพิ่มเติมก็คือจะมีสายชาร์จครับ USB A to USB C นะครับสามารถเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่กล้องได้นะครับโดยที่คุณอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้โซลาร์เซลล์นะก็เอาตัวนี้ไปเสียบอะแดปเตอร์บ้านแล้วก็ชาร์จด้วย USB C ได้เลยนะครับตัวนี้ก็น่าจะยาวประมาณ50เซนแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ยึดตัวกล้องนะครับคล้ายๆว่าเป็นสลักนะยึดแบบนี้กับผนังบ้านแล้วก็ล็อกสลักเข้าไปนะครับจากนั้นก็มีน็อตกับฮุกนะครับมีบริเวณที่เอาไว้ทาบแล้วก็เจาะนะครับถือว่าสะดวกดีมาดูตัวกล้องใกล้ๆกันบ้างนะครับตัวกล้องทำออกมาได้ค่อนข้างดูสวยนะครับตรงนี้จะมีเลนส์กล้องมีไฟแล้วก็มี motion sensor ตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าเขาเป็นกล้องโซลาร์เซลล์นะจำเป็นจะต้องประหยัดพลังงานนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีความเคลื่อนไหวหน้ากล้องปกติแล้วกล้องที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะหลับหรือว่าสแตนด์บายนะครับก็สามารถที่จะเอาไปติดตั้งในโซนที่ไม่มีความเคลื่อนไหวจะประหยัดพลังงานมากๆนะครับหลักการทำงานโดยส่วนใหญ่กล้องที่เป็นโซลาร์เซลล์ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับก่อนอื่นก็จะต้องลอกฟิล์มออกก่อนตัวนี้เป็นฟิล์มกันรอยที่เขาแปะมาให้นะครับพอลอกฟิล์มออกมาแล้วรู้สึกว่าสวยมากนะครับถือว่าโอเคเลยมีเซ็นเซอร์แสงตรงนี้ด้วยแล้วก็มีไฟที่คมชัดนะทำออกมาได้หนักดีเข้าใจว่าด้านในนี่เป็นแบตเตอรี่นะครับเอาเสาขึ้นแบบนี้แล้วก็ติดเอาหัวลงนะครับบริเวณที่เป็นจุดที่จะเสียบโซลาร์เซลล์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ DC 5 โวลต์ชาร์จไฟบ้านได้เลยแล้วก็ on off อยู่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่เอาไว้สัมผัสนุ่มๆนะสัมผัสกับผนังนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Solar Camera นะครับมี QR Code ไว้ให้ pairing ตามนี้นะเราสามารถเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือได้ง่ายๆนะครับทุกวันนี้กล้องเชื่อมต่อได้ง่ายมากตรงนี้จะมียี่ห้อของเขาอยู่นะครับจากนั้นฝั่งนี้ก็จะมีตัวสแกน QR Code นะครับ
ตรงหัวกล้องตรงนี้มีบริเวณที่ใส่ TF card แล้วก็ปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานแล้วก็เชื่อมต่อแอปบนมือถือของกล้อง M Home รุ่นนี้ก็สามารถที่จะเริ่มโดยการใส่ TF card แบบนี้เลยครับตัวนี้เป็น micro SD card นะเสียบเข้าไปโดยที่เอาบริเวณที่เป็นหน้าด้านที่เป็นตัวหนังสือนะครับไปทางหน้ากล้องนะแบบนี้เลยค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาเล็บดันแก๊กนี่นะครับพอดันแก๊กลองทดสอบดูอีกทีนึงถ้ากดมันก็จะเลื่อนออกมานะกดเข้าไปแก๊กแล้วก็ปิดครับถือว่าโอเคแล้วใส่เมมโมรี่การ์ดเข้าไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้กันน้ำได้ดีเลยเนื่องจากนุ่มๆและแน่นด้วยนะครับตรงนี้จะมีลำโพงอยู่ด้านหลังด้วยนะลองเปิดกันเลยนะครับตอนนี้ผมจะ power on โอเคมาแล้วไฟติดแล้วนะครับไฟแดงๆตรงนี้ขึ้นมาแล้วเป็นไฟแดงกระพริบนะครับเข้าใจว่ากำลังบูตอยู่นะก็รอกล้องเขาบูตเสร็จก่อนนะครับโซลาร์เซลล์ด้านหลังไม่ได้มีเขียนสเปคนะซึ่งเข้าใจว่าไฟที่ออกมาก็น่าจะเท่าสเปคของกล้องที่เขาเขียนเอาไว้ก็คือ5โวลต์แต่จะกี่แอมป์นี้ก็ถือว่าเขาออกแบบมาให้ใช้งานกับกล้องรุ่นนี้อยู่แล้วก็น่าจะเสียบได้เลยนะครับลองสแกน QR Code ด้านหลังเพื่อเชื่อมต่อนะครับตอนนี้ก็แอป Smart Life พยายามเชื่อมต่อหลังจากที่ผมสแกน QR Code แล้วก็ประหลาดใจนิดนึงนะครับตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะเชื่อม Wi-Fi แต่เขาไม่เชื่อม Wi-Fi เขาออกเน็ตเลยนะครับดูเหมือนว่ากล้องจะออกเน็ตได้ตั้งแต่ก่อนผมสแกนอีกนะตอนนี้กล้องตัวนี้ออนไลน์แล้วนะครับแต่ก็จะเป็นการเชื่อม 4G ในกล่องไม่ได้บอกว่ามี 4G เลยนะปรากฏว่าพอเสร็จแล้วเชื่อม 4G ดูเหมือนว่าเขาบิวอินซิมมาให้คล้ายๆว่าเป็น eSIM นะครับตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 70% จากโรงงานยังไม่ได้มีการชาร์จเพิ่มนะตัวนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยภาพก็ถือว่าคมชัดดีครับตอนนี้ลองส่องดูนะต้องไปส่องด้านนอกบ้านอีกทีนึงนะครับผมลองทดสอบให้ดูเบื้องต้นตรงนี้มีวันและเวลานะครับแล้วก็มีการแพนกล้องตรงนี้หมุนซ้ายขวาก็ถือว่าตอบสนองได้เร็วดีระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นกล้อง 4G ได้เท่านี้ถือว่าโอเคแล้วนี่ก็เร็วดีนะเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะมีความเร็วอยู่ตรงนี้จากนั้นก็บริเวณที่เป็นตรงนี้ควบคุมได้แบตเตอรี่ HD นะครับสามารถปรับ HD หรือ SD ได้นะครับจากนั้นปุ่มถัดมาตรงนี้นะครับจะมีปุ่มถ่ายภาพปุ่มพูดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการสนทนาโต้ตอบนะครับต้องปิดเสียงฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นอัดวิดีโอนะครับวิดีโอที่โชว์อยู่ปัจจุบันนี้เวลาก็วิ่งไปด้วยนะครับตรงนี้จะมีเมนูอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งผมเคยใช้กล้องประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเข้าใจว่ากล้องที่เชื่อมต่อกับแอป Tuya Smart ได้ก็น่าจะเชื่อมต่อกับแอป Smart Life ได้ก็เลยเชื่อมต่อแอป Smart Life เลยถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยใช้แอป Smart Life หรือไม่จำเป็นต้องใช้ก็อาจจะใช้แอป Tuya Smart ตัวนี้ก็ได้นะครับนี่คือคู่มือของเขานะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง2แอปนะครับผมชอบเอาอุปกรณ์มากองรวมกันก็จะอยู่ในแอป Smart Life ของผมนี่แหละตัวนี้เป็น Playback นะครับถ้าเกิดมี Memory Card อยู่เขาก็จะเล่นจาก Memory Card ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแกลเลอรี่ที่บันทึกไว้ธีมสามารถเลือกธีมกลางคืนหรือกลางวันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ Night Mode นะครับ Infrared หรือเปล่งแสงนะครับเดี๋ยวลองเปล่งแสงตัวนี้ปกติแล้วเขาก็จะมีแสงขึ้นมานะครับต้องปิดไฟมืดๆก่อนนะ Night Mode นะครับแล้วก็ Anti Flicker คือป้องกันการสั่นตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงวอลลุ่มนะครับตัวนี้ Motion Tracking เข้าใจว่าตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกล้องหมุนซ้ายหมุนขวาหรือเปล่ามีการสั่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้ Motion Detect ก็คือตรวจจับว่ามีคนเคลื่อนไหวหน้ากล้องหรือเปล่าเป็นมนุษย์เคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็มีส่งเสียงตัวนี้ก็สามารถเนี่ยครับมีส่งเสียงไซเรนได้ไม่ดังมากนะครับแล้วก็มีเปิดไฟนะครับเปิดไฟแล้วไฟถือว่าค่อนข้างสว่างเลยนะครับสามารถเปิดปิดไฟโดยแมนนวลได้ Edit เข้าใจว่า Edit ปุ่มเพื่อให้ปุ่มตรงนี้ไปโชว์ในลิสต์ได้นะครับผมจะลองทดสอบปิดไฟนะครับตอนนี้กล้องเปล่งแสงออกมาแล้วนะครับกรณีที่เราตั้งให้เป็นกล้องภาพสีกลางคืนนะครับ Color Night Vision เวลาที่เราปิดไฟมืดสนิทกล้องจะเปล่งแสงขาวออกมาแบบนี้เพื่อที่จะส่องให้เป็นภาพสีนะครับพอมาดูด้านใน
พอแสงออกมาเขาก็จะเป็นภาพสีเป็นเรื่องปกตินะครับลองทดสอบมุมกล้องนิดนึงครับตอนนี้ผมก็ถือกล้องอยู่แบบนี้นะกล้องถือว่าเป็นมุมกล้องธรรมดานะครับไม่ได้วายสกรีนมากแต่ก็ให้ความชัดดีที่สำคัญเป็นกล้องโซลาร์เซลล์นะครับกล้องโซลาร์ถือว่าค่อนข้างประหยัดพลังงานมากเขาออกแบบมาเพื่อให้สามารถที่จะรับพลังงานแล้วก็ใช้พลังงานอย่างประหยัดนะครับตัวนี้สังเกตดูมุมกล้องก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับชัดดีตอนนี้ในห้องมีแสงนะครับพอแสงเยอะๆกล้องก็จะชัดดีแบบนี้นะครับตัวนี้เป็น 4G นะเนื่องจาก 4G ก็จะเห็นภาพแตกนิดหน่อยบางทีที่ผมหมุนกล้องนะเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยแหละนะครับตอนนี้ปิดไฟทดสอบนะครับเพื่อที่จะทดสอบกลางคืนนะผมจะส่องไปด้านหลังให้ดูตำแหน่งเมื่อสักครู่นะครับอย่างนี้เลยก็ถือว่าโอเคครับสังเกตดูภาพนะครับกลางคืนภาพค่อนข้างชัดแล้วก็ไฟสว่างด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นโหมดอินฟราเรดนะครับกล้องปล่อยอินฟราเรดออกมาภาพก็จะเป็นขาวดำชัดค่อนข้างสว่างครับขาวดำแล้วก็สว่างมากผมมีกล้องอีกตัวหนึ่งส่องหากันอยู่นะครับก็จะมีแสงชนกันเป็นอินฟราเรดชนกันแสงสว่างถือว่าโอเคครับในเรื่องความสว่างไม่ต้องห่วงอินฟราเรดก็ใช้ได้ดีนะครับสังเกตดูอินฟราเรดหน้ากล้องมีอินฟราเรดอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับที่เป็นสีแดงๆนะ4มุมแล้วก็มีสถานะเป็น status power ของกล้องอยู่นะครับตอนนี้กล้องก็ยังแบตอยู่ที่ 70% นะทั้งที่ผมเปิดไฟแล้วก็ใช้งานอยู่ระยะหนึ่งมาแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดแบตเลยรุ่นนี้ผมติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาแบบนี้แล้วก็เอาไว้รวมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับจากนั้นก็ติดกล้องไว้ด้านล่างเพื่อที่จะส่องไปยังถนนนะครับเรามาดูกันว่าเขาจะชาร์จแบตได้เร็วแค่ไหนข้อดีของกล้องรุ่นนี้ก็คือเป็นกล้องที่อยู่ในแอป Smart Life นะครับก็คือ S52SE ตัวนี้นะเวลาที่ผมเอาติดตั้งแล้วกล้องออนไลน์อยู่นะครับเขาก็จะมีความเคลื่อนไหวแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเจอความเคลื่อนไหวหน้ากล้องนะบนแอป Smart Life นะครับหรือว่าจะเป็น Tuya Smart ก็ได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยสามารถเอา Movement ตัวนี้ไปตั้งเป็นซีนบนแอป Smart Life ได้นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูล่าสุดได้เลยนะครับเขาก็จะเข้าแอป Smart Life แล้วก็บอกว่ามี Motion Detect เป็นกล้องตัวนี้กดเข้าไปดูกล้องนะครับคุณก็จะเห็น Motion Detect ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับอันนี้คือกล้องกลับหัวอยู่นะเราจะต้องตั้งค่าเพิ่มเติมเพื่อกลับหัวอีกทีนึงในแอปนะครับผมลองติดไว้ที่ตำแหน่งหน้าบ้านนะครับภาพก็ถือว่าคมชัดดีในระดับ HD นะรายละเอียดได้นะครับลองดูก็จะประมาณนี้สังเกตดูแบตนะครับตั้งแต่ตอนแรกที่ผมรีวิวจนถึงติดตั้งแบตอยู่ที่ประมาณ 70% นะตอนนี้อยู่กลางแดดจ้ามาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับขึ้นมาจากประมาณ70เป็น 90% ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะถ้าคุณตากแดดได้ทั้งวันคิดว่าเต็มแน่นอนนะครับกับการใช้งาน 4G ไปด้วยเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับถือว่าเป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่ฉลาดมากผมตั้งให้บันทึกความเคลื่อนไหวของบุคคลนะเขาก็จะบันทึกบุคคลแวบหนึ่งเมื่อสักครู่นะครับมีคนเข็นมอเตอร์ไซค์เดินผ่านนะลองสังเกตดูนะครับทุกๆการเคลื่อนไหวที่เป็นมนุษย์นะครับเขาจะบันทึกเอาไว้เป็นช็อตละ15วินาทีนะครับอย่างช็อตนี้ก็มีพนักงานมาส่งของนะครับเขาก็เก็บเป็นช็อตเอาไว้มีคนเดินผ่านมาครับเขาก็เก็บเป็นช็อตเอาไว้นะครับจะมีมอเตอร์ไซค์ขับมาจากไกลๆนะครับอันนี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้คร่าวๆนะครับลองมาดูมุมกล้องจริงกันบ้างนะครับกับพี่ไรเดอร์เมื่อสักครู่นะเขาก็กลับรถแล้วก็ออกไปภาพก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับสังเกตดูรายละเอียดก็ถือว่าครบมีคนเดินผ่านมาเล่นสงกรานต์อยู่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะบันทึกรายละเอียดแล้วรู้ว่าเป็นใครนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น HD แต่ก็ชัดดีนะครับลองดูป้ายทะเบียนของรถคันนี้นะครับก็ถือว่าอ่านออกเห็นตัวหนังสือตัวเลขชัดเจนนะครับทั้งที่ก็อยู่ไกลพอสมควรนะรายละเอียดหน้ากล้องถือว่าโอเคนะครับภาพสีสวยก็สามารถติดหน้าบ้านได้แบตเตอรี่ประหยัดพอสมควรด้วยการบันทึกเฉพาะการเคลื่อนไหวแต่ก็รายละเอียดครบดีนะครับรู้สึกว่ากล้อง AI เขาทำได้ดีพอสมควรครับตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ถึงแม้มีกิ่งไม้ไหวสีเขียวๆเขาไม่บันทึกนะครับรู้สึกโอเคมากๆกับกล้อง Tuya รุ่นนี้นะครับสังเกตดูด้านล่างนะครับถี่มากช็อตนี้บันทึกคนเดินในบ้านครับก็ดีเทคเจอว่ามีคนนะครับ
ช็อตนี้มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะครับสังเกตดูจะมีการบันทึกมาตลอดเนี่ยนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่รถผ่านเยอะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ4 ทุ่มแล้วดูเวลาด้านบนนะครับ22:36 นาทีนะครับช็อตนี้ก็มีการบันทึกคนออกมานอกบ้านอยู่นิดนึงตัวเล็กๆนะครับออกมาที่หน้าบ้านก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับบันทึกทุกช็อตมีคนเดินผ่านไปครับในการบันทึกก็จะมีสลับภาพสีถ้าเกิดแสงน้อยหน่อยก็จะเป็นอินฟราเรดนะครับเขาจะสลับไปสลับมาเหมือนเมื่อสักครู่นะครับลองสังเกตดูนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเขามีการบันทึกเรื่อยๆนะครับช็อตละ15 วินาทีนะเป็นกล้องโซลาร์เซลล์ก็จะประมาณนี้นะครับกลางคืนแล้วก็ยังบันทึกอยู่เลยข้อดีของตรงนี้ก็คือผมมีไฟหน้าบ้านเขาก็จะเป็นภาพสีนะไม่ใช่อินฟราเรดจะมีบางช็อตเท่านั้นเองที่เป็นอินฟราเรดนะครับแล้วก็ผมติดตั้งตั้งแต่ตอนประมาณบ่าย4 โมงนะครับเนี่ยตอนนี้เป็นเรียลไทม์นะประมาณ5 ทุ่ม 19 นาทีนะครับจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาเป็นแก๊ปยังส่งของอยู่เลยนะครับอย่างตรงเนี้ยแบตเตอรี่กลางวันอยู่ที่ประมาณ 90% 80 ปลายๆนะครับแล้วตอนนี้ผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่บ่าย4 โมงจนถึง5 ทุ่มตอนนี้ก็ประมาณ6 หรือ 7 ชั่วโมงแล้วนะแบตเตอรี่ลดลงประมาณ 20% ก็แล้วกันนะครับจาก90ลดลงเหลือ70นะครับก็หายไป 20% กับประมาณ 7-8 ชั่วโมงถือว่าเยี่ยมครับผมติดไว้ถนนหน้าหมู่บ้านแบบนี้รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะแบบนี้บันทึกตลอดเวลาแบบนี้ก็ถือว่ากินแบตน้อยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับสำหรับกล้อง M Home ก็เป็นกล้องที่ขายดีนะมาพร้อมกับ 4G รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้จุดเด่นๆของกล้องรุ่นนี้ที่ผมรู้สึกชอบส่วนตัวเลยก็คือเขาเชื่อมต่อกับแอป Smart Life นี่แหละหรือจะเป็น Tuya Smart ก็ได้ผมเลือกที่จะต่อกับแอป Smart Life เพราะว่าอุปกรณ์ผมอยู่ในแอป Smart Life เยอะมากสามารถสร้างซีนแล้วก็สามารถทำเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเวลาที่ Detect เจอความเคลื่อนไหวหน้ากล้องให้เปิดไฟล์มาเพื่อที่จะเหมือนคนอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับถือว่าเยี่ยมเลยนะอุปกรณ์ในแอปตรงนี้ผมเยอะมากนะครับก็ถือว่าลงตัวเลยเนี่ยอย่างที่เห็นผมก็จะโชว์ให้ดูนิดนึงอุปกรณ์ผมมีเยอะมากที่เป็น Smart Life ก็เยอะ Sonos ก็เยอะนะครับฉะนั้นการที่เอากล้องเข้ามาในนี้ถือว่าเยี่ยมเลยก็จะเป็นกล้องที่เชื่อมต่อกับระบบอื่นๆได้เลยทันทีนะครับสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยเมื่อเป็นกล้องที่อยู่ในแอป Smart Life นะครับผมก็จะเอาแอคชั่นที่เกิดจากกล้องตัวนี้เป็นรุ่น S52-SE ตัวนี้นะครับไปสร้างซีนนะการสร้างซีนก็เข้ามาที่ Smart แล้วก็เครื่องหมายบวกแล้วก็ Create Scene นะครับว่าแอคชั่นที่เกิดขึ้นจากกล้องจะให้เปิดไฟหรืออะลามก็ได้นะครับคราวนี้เรามากดที่ When Device Status Change นะครับแล้วก็ Select Single Device เป็นตัวแรกเลยครับตัวนี้ก็คือ S52-SE นะครับหน้านี้คือเป็นแอคชั่นที่เกิดขึ้นนะครับ Indicator หรือ Vision Flip หรือ Memory Card Status Change เต็มอะไรประมาณนี้ Format Record Mode PTZ Stop นะครับหยุดเคลื่อนไหวหรือว่าอื่นๆใน Vision Mode ถ้าเป็นกลางคืนแล้วให้เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วถ้ามี Event Detect เป็น Motion Detect อันนี้น่าจะถูกทางนะครับถ้าตรวจสอบเจอความเคลื่อนไหวหน้ากล้องใดๆก็ตามถ้าเป็นแค่เคลื่อนไหวธรรมดาหรือเป็นเคลื่อนไหวของมนุษย์นะครับอันนี้ตรวจจับร่างกายมนุษย์นะถ้าเจอว่ามนุษย์มาหน้ากล้องนะครับให้ทำอะไรนะครับเด่นอาจจะเปิดไฟหน้าบ้านนะครับเราก็เลือก Device Status ตัวนี้ได้เลยนะครับเป็น Single Device ของผมที่ผมมีแล้วก็บอกว่าให้เปิดไฟหน้าบ้านหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับของผมเนี่ยไฟหน้าบ้านอยู่ที่ Sonos ก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้อาจจะเปิดสวิตช์บางอย่างนะครับเปิดไฟแตงโมอันนี้เปิดสวิตช์หนึ่งเปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่คือลักษณะการสร้างซีนนะอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าบ้านคุณเป็นระบบของ Smart Life Tuya หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นของ Sonos ซึ่ง Sonos เนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องแยกคนละค่ายนะครับฉะนั้นท่านใดที่มีการใช้งานอุปกรณ์พวก Tuya ใช้งานแอป Smart Life อยู่แล้วตัวนี้เหมาะเลยครับกล้องตัวนี้รุ่นนี้ของ M Home ถือว่าเหมาะมากๆนะครับที่จะเอามาตั้งค่าให้เป็นซีนความเคลื่อนไหวผูกพันพ่วงกันระหว่าง
กล้องนะครับหลังจากที่ตรวจสอบเจอความเคลื่อนไหวหน้ากล้องรุ่นนี้แล้วให้เปิดไฟเปิดอะลามหรืออะไรใดก็แล้วแต่เหมือนมีคนอยู่บ้านนะครับก็เอามาให้ชมชัดๆประมาณนี้นะครับสร้างซีนได้ถือว่าเยี่ยมเลยลองสังเกตดูแบตเตอรี่นะครับเป็นกล้องที่ค่อนข้างแบตอึดมากนะผมถอดโซลาร์เซลล์ออกตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับลองทดสอบดูปรากฏว่าตอนนี้ถึงตอนเที่ยงของอีกวันนึงแบตยังอยู่ที่ 60% นะอย่างที่เห็นนะครับเวลาก็วิ่งอยู่นะตอนนี้ไม่ได้เสียบโซลาร์เซลล์อยู่นะครับถือว่าเอามารีวิวให้ชมนะท่านใดที่กำลังมองหากล้อง 4G หรือว่ากล้อง Wi-Fi ก็เลือกรุ่นเอานะครับผมจะใส่ลิงก์ของร้านเอาไว้ให้แล้วก็ลิงก์ของกล้องรุ่นนี้เอาไว้ให้สามารถที่จะเลือกซื้อได้เลยราคาไม่แพงด้วยนะเป็นกล้องที่มีเน็ต 4G มาด้วยคุณไม่ต้องใส่ซิมคุณแค่สแกน QR Code แล้วก็เชื่อมต่อเข้าแอป Smart Life ได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเยี่ยมทำออกมาได้ดีตอบโจทย์ครบกันน้ำได้สามารถที่จะรับแสงโซลาร์เซลล์ได้ดีตามที่แจ้งไปนะครับวันหนึ่งรับรองแบตเต็มแน่นอนจริงๆครึ่งวันก็อาจจะเต็มแล้วนะดูโอเคมากๆกับกล้องรุ่นนี้นะครับเป็นกล้องราคาถูก 4G กันน้ำภายนอกที่ใช้งานได้ค่อนข้างถือว่าเยี่ยมครับยืนยันให้นะครับ